ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆผมเบิร์ดนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีไหมพอดีว่าที่มอนทรีออลเขามีการจัดเทศกาลพูตินเฟสครับเป็นเทศกาลที่ร้านหลายๆร้านจะมาเปิดฟู้ดทรัคและทำเมนูพูตินมาขายให้เราได้มาลองทานกันวันนี้ก็เลยอยากจะทำเป็นวิดีโอโชว์บรรยากาศของงานแล้วก็มารีวิวพูตินแบบต่างๆที่ผมได้ทานให้ดูกันครับพูตินคืออะไรเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบพูตินคือมันฝรั่งทอดและก้อนชีสที่ราดด้วยซอสเกรวี่ครับเป็นอาหารประจำชาติของแคนาดาครับแล้วก็เป็นอาหารที่แสดงถึงวัฒนธรรมของจังหวัดควิเบกเช่นเดียวกันพูตินเฟสปีนี้จัดวนหลายที่เลยครับช่วงที่ผมไปเขามาจัดงานที่โอพอร์ตที่เมืองมอนทรีออลพอดีตัวงานไม่มีค่าเข้านะครับเราสามารถเข้าไปในงานได้ฟรีเลยแล้วก็ไปซื้ออาหารทานกันข้างในครับงานในคราวนี้มีร้านมาเปิดฟู้ดทรัคขายพูตินทั้งหมด5ร้านครับผมตั้งใจไว้ว่าจะลองทานพูตินที่น่าสนใจร้านละ1เมนูก่อนและถ้ามีเวลาผมจะมาเก็บตกเมนูที่น่าลองเพิ่มเติมครับเมนูแรกคือพูตินเนื้อรมควันจากร้าน The Smoking Barbecue ครับเป็นพูตินที่คลาสสิกมากๆเลยครับมันฝรั่งทอดเนื้อรมควันและก้อนชีสราดด้วยซอสเกรวี่และมัสตาร์ดเผ็ดๆรสชาติโดยรวมจะออกไปทางเค็มๆหน่อยครับและมีความหวานนิดนึงส่วนรสเผ็ดผมไม่รู้สึกอะไรครับเนื้อรมควันรสชาติค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับแต่ผมไม่ค่อยชอบรสสัมผัสสักเท่าไหร่เนื้อค่อนข้างจะเด้งๆคล้ายแฮมครับส่วนตัวผมจะชอบเนื้อรมควันที่นุ่มๆมากกว่าแต่โดยรวมก็อร่อยดีครับเมนูต่อมาเป็นเมนูพูตินเบคอนไส้กรอกจากร้าน Greg's Diner ร้านที่โฆษณาตัวเองว่าเป็นผู้ชนะพูตินเฟสที่ผลโหวตในปี 2017 ครับเมนูประกอบไปด้วยมันฝรั่งทอดเบคอนไส้กรอกและก้อนชีสราดด้วยน้ำซอสเกรวี่ครับสำหรับผมมันคือคอมฟอร์ตฟู้ดสุดๆเลยครับไส้กรอกและเบคอนทานยังไงกับอะไรก็อร่อยเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบง่ายๆรสชาติไม่ซับซ้อนมันฝรั่งทอดกับก้อนชีสนิ่มๆไส้กรอกที่มีความกรุบกรอบเล็กน้อยเบคอนที่ช่วยเพิ่มความหอมและความกรุบกรอบของรสสัมผัสและซอสเกรวี่ที่ช่วยลดความมันและเลี่ยนลงถ้าเพื่อนๆอยากทานพูตินอร่อยๆแต่ไม่อยากเสี่ยงลองอะไรแปลกๆผมก็แนะนำพูตินเมนูนี้เลยครับ General Tao Chicken เป็นเมนูอาหารจีนดัดแปลงที่ได้รับความนิยมของชาวตะวันตกครับเป็นไก่ชุบแป้งทอดชิ้นพอดีคำราดด้วยซอสหวานๆกินกับข้าวในเทศกาลนี้ทางร้าน The Smoking Dragon เขาก็นำเมนูนี้มาดัดแปลงให้เป็นพูตินครับเมนูประกอบไปด้วยมันฝรั่งทอดไก่ทอดและก้อนชีสราดด้วยซอสเถาหวานๆโรยด้วยงาขาวและต้นหอมสับครับส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบทานหวานสักเท่าไหร่ครับเวลาผมสั่งเมนู General เถาผมจะให้เขาแยกซอสมาเสมอแต่พูติน General เถาที่ผมทานในวันนี้ซอสรสชาติไม่หวานจนเกินไปครับเพิ่มกลิ่นหอมด้วยงาขาวและต้นหอมกลมกล่อมกำลังดีและถึงแม้ว่าไก่ทอดจะชุ่มไปด้วยซอสแต่ก็ยังมีความกรอบอยู่ครับและนี่เป็นเมนูที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอไปลองทานที่เทศกาลนี้เลยครับพูตินปูหิมะจากร้าน Mama Caliente ครับเมนูประกอบไปด้วยมันฝรั่งทอดเนื้อปูหิมะและก้อนชีสราดด้วยซอสพูตินสูตรเฉพาะของทางร้านและโรยด้วยต้นหอมสับครับเป็นเมนูที่ผมรู้สึกว่าเบาและสดชื่นที่สุดเท่าที่ทานในงานนี้แล้วล่ะครับไม่มันจนเกินไปรสชาติกลมกล่อมไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งความเค็มของมันฝรั่งทอดและก้อนชีสช่วยเน้นรสชาติและความหวานของเนื้อปูหิมะได้ดีเลยทีเดียวต้นหอมก็ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมและความสดชื่นให้กับเมนูนี้ครับส่วนรสสัมผัสผมรู้สึกว่าขาดอะไรที่ช่วยเพิ่มความกรุบกรอบไปสักหน่อยแต่จะให้เทียบกับอะไรผมรู้สึกว่าเมนูนี้มีความคล้ายข้าวผัดปูมากเลยทีเดียวครับโดยรวมไม่ผิดหวังครับต่อมาเป็นพูตินออเดรสจากร้าน Cantin Cesari ครับเมนูประกอบไปด้วยมันฝรั่งทอดเปปเปอโรนีก้อนชีสและหัวหอมผัดราดด้วยซอสเกรวี่ครับในเมนูเขียนไว้ว่ามีเบคอนด้วยแต่ว่าเท่าที่ผมดูเหมือนเขาจะไม่ได้ใส่มาให้ครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าเมนูนี้ไม่ค่อยเวิร์กสักเท่าไหร่ครับรสชาติตีกันเละเทะมากหัวหอมผัดที่ผัดจนเป็นสีน้ำตาลมีความหวานและนิ่มจนเปื่อยรสสัมผัสจะเละๆหน่อยเปปเปอโรนีมีความเปรี้ยวเค็มและแห้งเกินไปน้ำเกรวี่จะมีรสออกเปรี้ยวแปลกๆกินแล้วก็จะงงๆครับไม่ไปซ้ายไม่ไปขวามีความแฉะเยอะเกินไปส่วนตัวหาความอร่อยไม่เจอครับโดยรวมก็ถือว่าผิดหวังมากพอสมควรเลยทีเดียวเอาละครับจนถึงตอนนี้ผมได้ลองเมนูพูตินที่ผมสนใจครบทุกร้านแล้วครับหลังจากนี้ไปจะเป็นการเก็บตกเมนูที่ผมสนใจเล็กๆน้อยๆครับพูตินเกี๊ยวทอดครับจากร้านเดียวกับที่ทำพูติน General เถาเมนูประกอบไปด้วยมันฝรั่งทอดและก้อนชีสโปะด้วยเกี๊ยวไก่ทอดราดซอสถั่วลิสงโรยด้วยต้นหอมสับครับ
โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เละเทะมากครับตัวเกี๊ยวด้วยตัวมันเองไม่เลวเลยครับซอสถั่วลิสงมีความหอมหวานช่วยชูรสชาติได้ดีเลยทีเดียวแต่มันไม่เข้ากับโปรตีนที่อยู่ด้านล่างครับรสชาติตีกันแปลกๆและที่สำคัญคือเกี๊ยวมีมาให้3ชิ้นครับพอทานเกี๊ยวครบ3ชิ้นแล้วก็จะเหลือแต่โปรตีนรสชาติธรรมดาอีกเยอะเลยจริงๆก็สังหรณ์ใจตั้งแต่เห็นชื่อเมนูแล้วล่ะครับว่ามันไม่น่าจะเวิร์กแต่ว่าก็อยากลองดูสักหน่อยพูทีนซาวครีมเบคอนและหัวหอมจากร้าน Greg's Diner ครับเมนูนี้ประกอบไปด้วยม้าฝรั่งและหัวหอมทอดเบคอนและก้อนชีสราดด้วยซอสเกรวี่และซอสซาวครีมครับพอดีว่าผมชอบทานพริงเกิลรสซาวครีมและหัวหอมมากครับผมเลยอยากจะลองทานเมนูนี้ดูซึ่งก็ไม่ผิดหวังครับรสชาติดีเลยทีเดียวก้อนชีสนุ่มๆทานคู่กับมันฝรั่งทอดเบคอนและหัวหอมทอดเพิ่มความกรุบกรอบซาวครีมเพิ่มรสหวานและเค็มผสมผสานรสชาติทั้งหมดด้วยซอสเกรวี่สำหรับผมเมนูนี้เหมือนกับพูทีนเบคอนไส้กรอกเลยครับเป็นคอมฟอร์ตฟู้ดที่รสชาติง่ายๆไม่ซับซ้อนทานยังไงก็อร่อยแต่จะให้ติอะไรคงเป็นเรื่องความแห้งของเมนูโดยรวมครับทานเสร็จแล้วคอแห้งมากเลยทีเดียวเอาละครับนั่นคือพูทีนทั้งหมดที่ผมได้ลองในงานนี้ครับถ้าจะให้เรียงตามความชอบส่วนตัวจากน้อยสุดไปมากสุดจะเป็นดังนี้ครับพูทีนเกี๊ยวทอดพูทีน all dressed พูทีนเนื้อรมควันพูทีนเจเรลเถาชิคเก้นพูทีนซาวครีมเบคอนและหัวหอมพูทีนเบคอนไส้กรอกและที่ผมชอบมากที่สุดเป็นการส่วนตัวคือพูทีนปูหิมะครับโดยรวมๆแล้วก็สนุกดีนะครับงานนี้ได้บรรยากาศเทศกาลและได้ลองพูทีนแปลกๆเยอะเลยครับที่เซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับผมคงเป็นพูทีนเจเนอรัลเถาครับเป็นเมนูที่ไม่น่าเวิร์กเลยแต่ใช้ได้เลยทีเดียวแต่ถ้าจะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าผมอยากจะทานพูทีนอร่อยๆผมไปที่ร้านอาหารดีกว่าครับเพราะราคาพูทีนแต่ละเมนูในงานนี้มีราคาแพงเมื่อเทียบกับปริมาณคุณภาพและรสชาติครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆระวังและรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ